วัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะอยู่กับดาวแล้วก็ดอกไม้ที่น่ารักอีกหนึ่งดอกนะคะวันนี้ดาวจะแนะนำดอกไม้ให้รู้จักคือดอกมังกรคาบแก้วนะคะหรือเราเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งคือต้นหัวใจแตกหรือต้นพวงเงินค่ะแค่ชื่อก็เป็นมงคลแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าต้นไม้เหล่านี้นะคะเป็นต้นไม้มงคลและดูดสารพิษได้ด้วยนะคะต้นไม้มังกรคาบแก้วเป็นต้นไม้ที่ออกดอกตลอดปีค่ะมีความสวยนะคะลักษณะใบก็จะเป็นใบเดียวๆแบบนี้ค่ะที่บ้านคุณดาวปลูกไว้อยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะปลูกใส่กระถางพอสักพักเขาก็เลื้อยขึ้นตามต้นไม้ใหญ่ค่ะเป็นต้นไม้ที่มีความแข็งแรงทนทานมากๆนะคะบางทีในกระถางนี้ดินหายไปหมดแต่ต้นเขาก็ยังอยู่และสวยงามพอได้น้ำมาเขาก็สดชื่นนะคะฝนมาทีก็สดชื่นค่ะเวลาที่พุ่มแตกเยอะๆดาวก็ตัดกิ่งก้านเขาบ้างสักพักก็โตอีกเหมือนเดิมเหมาะมากที่จะเอาไปทำซุ้มนะคะหรือเอาไปตกแต่งรั้วนะคะเขาก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆ ออกดอกตลอดปีนะคะแก้วมังกรคาบแก้วเป็นดอกไม้ที่น่ารักพันธุ์ที่ดาวเอามาปลูกที่บ้านนี้เป็นพันธุ์ออกสีชมพูแดงๆนะคะเขาจะมีกลีบเลี้ยงตรงสีขาวๆแล้วก็ดอกของเขาก็จะเป็นกลีบ5กลีบแดงๆตรงนี้ค่ะน่ารักมากๆนะคะบางทีเราก็จะเห็นเป็นอีกสายพันธุ์นึงเป็นพันธุ์ดอกสีขาวๆกลีบตรงข้างนอกนะคะตรงกลีบเลี้ยงตรงก่อนที่ดอกเขาจะออกมาเหมือนลักษณะการคาบแก้วนะเนาะตรงนี้บางทีก็จะเป็นสีขาวบ้างสีชมพูบ้างนะคะแต่ที่บ้านดาวนี่จะออกเหลือบๆสีแดงนะคะเป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดนะคะต้นนี้ปลูกเอาไว้ประดับสวยงามมากค่ะเพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ออกดอกตลอดทั้งปีนะคะแล้วก็ไอ้ตรงดอกเขาเนี่ยก็เป็นช่อน่ารักค่ะนะคะเลี้ยงง่ายก็อยากฝากเพื่อนๆนะคะหากใครกำลังมองหาต้นไม้พุ่มหรือต้นไม้เลื้อยที่เอาไว้ทำซุ้มนะคะตกแต่งสวนตกแต่งหน้าบ้านนะคะต้นนี้เป็นต้นไม้ที่โอเคเลยทีเดียวนะคะโดยเขาชอบแดดจัดแล้วก็ออกดอกตลอดปีดินก็ปลูกในดินธรรมดาได้เลยค่ะนะคะใส่ปุ๋ยคอกให้เขาบ้างก็จะงามนะคะก็ฝากเพื่อนๆนะคะหากใครชอบก็หามาปลูกนะคะมีจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไปค่ะต้นไม้ชนิดนี้นะคะชื่อก็เพราะนามก็เพราะนะคะใครเห็นแล้วก็อยากจะชื่นชมเนาะมังกรคาบแก้วหรือพวงเงินค่ะชื่อก็ดีเนาะเป็นมงคลอีกต้นนึงนะคะที่เป็นต้นไม้น่ารักฝากให้เพื่อนๆหามาปลูกแล้วก็อย่าลืมนะคะหากชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ดาวด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวได้หาดอกไม้สวยๆมานำเสนอแล้วก็มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะคะขอบคุณค่ะ